สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องนักวิทยุสมัครเล่นทุกท่านครับสำหรับคนที่ชอบออกอากาศภาคสนามหรืออาจจะมีพื้นที่จำกัดที่บ้านเนี่ยก็น่าจะคุ้นเคยกับสายอากาศแบบลวดเส้นเดียวเป็นอย่างดีเลยใช่ไหมครับแต่มีอยู่2ชื่อที่มักจะทำให้เราสับสนกันอยู่เรื่อยๆเลยก็คือเจ้า EFHW กับ Long Wire เนี่ยครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันให้เคลียร์ไปเลยว่าจริงๆแล้วมันต่างกันยังไงเอาละครับคำถามคาใจของหลายๆคนเลยมองเผินๆนะครับ มันก็คือลวดเส้นหนึ่งที่เราป้อนไฟเขาที่ปลายสายดูเหมือนกันเป๊ะๆเลยแต่เชื่อไหมครับว่าเบื้องหลังความเหมือนเนี่ยหลักการทำงานอุปกรณ์ที่ต้องใช้มันแตกต่างกันคนละเรื่องเลยครับและไอ้ความแตกต่างที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่เดี๋ยวเราไปดูกันครับมาเริ่มกันที่ผู้ท้าชิงเบอร์หนึ่งกันก่อนเลยนะครับนั่นก็คือสายอากาศ EFHW หรือชื่อเต็มๆก็คือ ENFP Half Wave ถ้าจะให้จำง่ายๆนะครับคีย์เวิร์ดของมันคือคำว่าแม่นยำครับผมเพราะว่าหัวใจของมันเนี่ยคือการทำงานโดยอาศัยการสั่นพ้องทางไฟฟ้าเป็นหลักเลยคำว่าสั่นพ้องหรือ resonance เนี่ยแหละครับที่เป็นหัวใจสำคัญของมันเลยพูดกันแบบง่ายที่สุดนะครับมันก็คือการที่เราต้องตัดสายอากาศให้มีความยาวที่พอดีเป๊ะๆกับความยาวคลื่นของย่านที่เราอยากจะเล่นลองนึกภาพตามนะครับเหมือนเราตั้งสายกีตาร์ให้ได้เสียงโน้ตที่ถูกต้องเป๊ะๆพอความยาวมันลงตัวปุ๊บมันก็จะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพสุดๆในย่านนั้นๆโดยที่เราไม่ต้องพึ่งพาอุปกรณ์เสริมอะไรมาช่วยปรับแต่งเลยครับสไลด์นี้สรุปคุณสมบัติเด่นๆของ EFHW ไว้ครบเลยครับจะเห็นเลยว่าทุกอย่างเนี่ยมันถูกออกแบบมาอย่างเฉพาะเจาะจงมากๆตั้งแต่ความยาวลวดที่ต้องเป๊ะเป็นครึ่งความยาวคลื่นการใช้หม้อแปลง49:1หรือ64:1เพื่อจัดการกับค่า impedance ที่มันสูงมากๆตรงปลายสายและที่เจ๋งก็คือมันยังทำงานในย่านความถี่อื่นที่เป็น harmonic หรือพูดง่ายๆคือเป็นตัวคูณของย่านหลักได้เองตามธรรมชาติเลยแล้วก็ใช้แค่ชิลของสายนำสัญญาณทำหน้าที่เป็นกลาวไปในตัวเรียกว่าจบในเส้นเดียวเลยครับและนี่แหละครับคือข้อสรุปที่สำคัญที่สุดจุดเด่นที่ทำให้สายอากาศ EFHW เนี่ยเป็นที่นิยมมากๆโดยเฉพาะสายพกพาสายเดินทางหรือสายโซลาร์ทั้งหลายก็คือความสะดวกสบายขั้นสุดที่ไม่ต้องพกแอนเทนาตูเนอร์แยกไปให้หนักกระเป๋าอีกต่อไปนั่นเองครับเอาละครับพักเรื่องความเป๊ะความแม่นยำไว้ก่อนทีนี้มาดูผู้ท้าชิงคนที่2กันบ้างนั่นก็คือสายอากาศ Long Wire หรือบางทีเราก็ได้ยินเขาเรียกว่า Random Wire นะครับถ้าบอกว่า EFWHV คือตัวแทนของความแม่นยำเจ้า Long Wire เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นตัวแทนของความยืดหยุ่นเลยละครับหลักการของ Long Wire เนี่ยต้องเรียกว่าตรงกันข้ามกับ EFHW แบบคนละขั้วเลยครับมันคือสายอากาศแบบ non resonant ซึ่งก็คือเราจงใจตัดลวดให้มีความยาวแบบสุ่มๆไปเลยคือไม่ให้มันลงตัวกับย่านความถี่ไหนเป็นพิเศษเพื่ออะไรนั่นแหละครับก็เพื่อให้มันไปพึ่งพาอุปกรณ์อื่นในการทำงานแทนนั่นเองพอมาดูสไลด์นี้ก็จะเห็นภาพชัดขึ้นเลยครับว่า Long Wire เนี่ยต้องการผู้ช่วยเยอะมากเลยนะความยาวลวดเนี่ยไม่ต้องเป๊ะก็จริงแต่ว่าต้องมีจูเนอร์เสมอครับขาดไม่ได้เลยแล้วก็มักจะใช้อันนุ่น9:1มาช่วยลดภาระให้จูเนอร์ทำงานง่ายขึ้นไม่ได้มีไว้เพื่อแมทช์ให้สมบูรณ์นะครับและที่สำคัญที่สุดเลยคือมันต้องการระบบกราวที่ดีแบบแยกต่างหากถึงจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพครับผมเพราะฉะนั้นนะครับจุดที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้2เส้นเลยก็คือสำหรับระบบลองไวแล้วเนี่ยจูเนอร์ไม่ใช่แค่อุปกรณ์เสริมนะครับแต่มันคือหัวใจของการทำงานคือศูนย์กลางของทั้งระบบเลยทีเดียวถ้าไม่มีจูเนอร์สายกากเส้นนี้ก็แทบจะไม่มีประโยชน์เลยครับเอาละครับหลังจากที่เรารู้จักนิสัยใจคอของทั้ง2แบบกันไปแล้วก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนั่นก็คือการนำทั้งคู่มาชั่งน้ำหนักกันแบบหมัดต่อหมัดให้เห็นภาพกันไปเลยว่าใครเป็นใครตารางนี้สรุปให้เห็นความแตกต่างได้ชัดเจนที่สุดเลยครับเรามาไล่ดูกันไปทีละข้อช้าๆนะครับเรื่องความยาวสาย EFHW ต้องเป๊กเป็นเครื่องความยาวคลื่นแต่ Long Wire คือตามสะดอกเลยเรื่องการสั่นพ้อง EFHW ออกแบบมาให้ resonance ด้วยตัวเองส่วน Long Wire เนี่ยจงใจให้ไม่ resonance มาที่อุปกรณ์จับคู่หม้อแปลง49:1ของ EFHW ทำหน้าที่ match impedance โดยตรงเลยแต่9:1ของ Long Wire เนี่ยมีไว้เพื่อช่วยจูเนอร์เฉยๆนะครับและนี่คือจุดที่ต่างกันที่สุดการใช้จูเนอร์ EFHW ไม่จำเป็นต้องใช้เลยแต่สำหรับ Long Wire คือจำเป็นเสมอขาดไม่ได้เด็ดขาดและสุดท้ายครับระบบกราว Long Wire ต้องการระบบกราวที่ดีและแยกต่างหากซึ่งถือว่าสำคัญกว่าของ EFHW อย่างเห็นได้ชัดเลยครับหลังจากที่เราเห็นความแตกต่างทางเทคนิคกันไปหมดแล้วทีนี้ก็มาถึงคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดแล้วเราล่ะเราควรจะเลือกใช้สายอากาศแบบไหนให้มันเหมาะกับสไตล์การเล่นของเรามากที่สุดสไลด์นี้เป็นเหมือนไกด์ช่วยตัดสินใจเลยครับสรุปง่ายๆก็คือ
ถ้าเราเป็นสายง่ายๆ สบายๆ เน้นพกพาสะดวก ไม่อยากคิดอะไรเยอะ และส่วนใหญ่ก็เล่นในย่านที่เป็นฮาร์โมนิกกันอยู่แล้ว ก็ไปทาง EFHW เลยครับ แต่ถ้าสถานการณ์ของเราคือมีพื้นที่จำกัด ขึงลวดตามความยาวที่กำหนดเป๊ะๆไม่ได้ แต่เรามีจูนเนอร์ดีๆอยู่แล้ว และอยากจะลองเล่นให้ได้ทุกย่านความถี่เลย ลองวายก็เป็นคำตอบที่ใช่มากๆครับ และนี่คือคำถามส่งท้ายครับ เมื่อเข้าใจความแตกต่างอย่างชัดเจนแล้ว สายอากาศลวดเส้นต่อไปที่จะสร้างหรือเลือกซื้อ จะเป็นแบบไหนกันครับ ระหว่าง EFHW ที่มั่นยำและสะดวก หรือจะเป็น Long Y ที่ยืดหยุ่นและใช้งานได้หลากหลายมากๆ โลกของวิทยุสมัครเล่นเนี่ยมันกว้างใหญ่แล้วก็มีเรื่องราวน่าค้นหาอีกเยอะเลยนะครับ ผมเชื่อว่าพลังของชุมชนเราคือสิ่งสำคัญที่สุดเลย ถ้าเพื่อนๆพี่น้องนักวิทยุสมัครเล่นท่านไหนมีข้อสงสัยเพิ่มเติมอยากแลกเปลี่ยนเทคนิคส่วนตัว หรือมีไอเดียว่าอยากให้เรานำเสนอเรื่องอะไรต่อไปคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะครับมาร่วมกันสร้างคลังความรู้ของพวกเราให้แข็งแกร่งด้วยกันครับแล้วพบกันบนคลื่นความถี่ครับ73